นิทานหูยาวเล่าเรื่องวันนี้เสนอตอนขอโทษนะหูยาวเป็นวันเกิดของหูยาวต้องเป็นวันดีๆของหูยาวนะสิแต่เอ๊ะทำไมมีเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะแล้วตามมาด้วยเสียงเพลงวันเกิดล่ะอยากรู้ตามหูยาวมาเลยหูยาวจะเล่าให้ฟังตัวนุ่มกับหูยาวกำลังช่วยกันจัดขนมเค้กอยู่บนโต๊ะดูน่ากินไปหมดทุกอย่างเค้กแครอทน่ากินจังเลยหูยาวแม่ของหูยาวตื่นขึ้นมาอบเค้กให้แต่เช้าเลยนะต้องอร่อยแน่ๆเลยเรารีบจัดโต๊ะกันเถอะเดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะมากันแล้วตัวนุ่มหูยาวทำอะไรกันอยู่เหรอเมียวนี่ไงเค้กแครอทเค้กวันเกิดของหูยาววันนี้เป็นวันเกิดของหูยาวเหรอเนี่ยเมียวใช่แม่ของหูยาวก็เลยทำขนมเค้กมาให้เพื่อนๆกินทุกคนเลยหูยาวขออนุญาตคุณครูแล้วเรามากินขนมเค้กกันเลยเถอะใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะกินกันเลยได้ยังไงล่ะเอ้าทำไมล่ะหิวละเค้กก็น่ากินซะด้วยอยากกินตอนนี้เลยแหละเมียวตัวนุ่มหยิบเทียนที่เป็นตัวเลขแทนจำนวนอายุของหูยาวขึ้นมาแล้วปักลงบนเค้กแครอทของหูยาวจุดเทียนให้หูยาวอธิษฐานขอพรวันเกิดก่อนสิแต่พวกเราจะจุดเทียนกันเองได้หรออันตรายนะครูตาโตบอกว่าเดี๋ยวจะมาจุดเทียนให้พวกเรานั่นไงครูมาแล้วครูตาโตเดินเข้ามาในห้องเรียนพร้อมกับช่วยจุดเทียนให้แล้วก็เอาเทียนปักไว้บนเค้กของหูยาวเอาละทุกคนทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเราร้องเพลงวันเกิดให้หูยาวกันเถอะค่ะหลับตาอธิษฐานอยู่ครู่หนึ่งพอลืมตาหูยาวกำลังจะเป่าเทียนสามสีก็ยื่นหน้าเข้ามาแล้วก็เป่าเทียนดับไปทั้งหมดแล้วเค้กวันเกิดของหูยาวที่วางไว้ก็หล่นลงบนพื้นอกไอ้แป้นจะแตกสามสีทำไมทำอย่างนี้อ่ะไม่ใช่วันเกิดของสามสีสักหน่อยทำไมถึงแย่งหูยาวเป่าเทียนล่ะก็สามสีอยากเป่าเทียนนี่นาเมี้ยวมันสนุกดีอ่ะเค้กเละเทะไปหมดแล้วกินไม่ได้แล้วเนี่ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยล่ะโอ้โอ้หูยาวไม่เป็นไรนะหูยาวอย่าเสียใจไปเลยสามสีเองอ่ะก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกจ้าสามสีเห็นหูยาวร้องไห้เห็นสีหน้าของเพื่อนๆที่มองมาที่สามสีก็รู้สึกสำนึกผิดสามสีจึงรีบเข้าไปหาหูยาวหูยาวหูยาวสามสีขอโทษนะสามสีไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เค้กมันหล่นน่ะ
แค่สามสีอยากเป่าเทียนนะเมียวทำไงได้ล่ะเค้กหล่นไปหมดแล้วเค้กวันเกิดของหูยาวที่แม่ตั้งใจทำมาให้ทุกคนด้วยสามสีรู้สึกเสียใจที่ต้องทำให้งานวันเกิดของหูยาวล่มสามสีวิ่งหนีออกจากห้องไปทุกคนมองตามสามสีแล้วหันมาปลอบใจหูยาวกันต่อไม่เป็นไรนะหูยาวสามสีกลับมาในห้องอีกครั้งถือขนมที่เตรียมไว้เป็นอาหารว่างมื้อบ่ายพร้อมทั้งปักเทียนมาด้วยแล้วเดินเข้าไปหาหูยาวหูยาวสามสีขอโทษนะหูยาวอธิษฐานแล้วก็เป่าเทียนเลยนะคราวเนี้ยสามสีจะไม่แย่งหูยาวเป่าเทียนแล้วล่ะสุขสันต์วันเกิดนะหูยาวเมียวถ้าอย่างนั้นเรามาร้องเพลงให้กับหูยาวกันอีกทีดีไหมจ๊ะดีค่ะครู Happy Birthday to youHappy birthday to you. Meow. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Meow. งานวันเกิดของหูยาวผ่านไปด้วยดีหูยาวยิ้มได้มีความสุขได้ของขวัญจากเพื่อนๆหลายชิ้นเลยเวลาเพื่อนๆไปงานวันเกิดคนอื่นอย่าไปแย่งเจ้าของวันเกิดเป่าเทียนแบบที่สามสีทำกับหูยาววันนี้นะครับ